วันนี้เรามาทำความเข้าใจเรื่องแผนที่ตั้งสังเขปกันครับไม่ต้องมีรายละเอียดที่ซับซ้อนแค่เห็นภาพแบบนี้ก็วางแผนการเข้าถึงที่ตั้งโครงการได้แล้วใช่ไหมครับแผนที่ตั้งสังเขปคือแบบที่แสดงตำแหน่งที่ตั้งของที่ดินเพื่อใช้ประกอบการปลูกสร้างอาคารโดยแผนที่ตั้งสังเขปจะไม่แสดงรายละเอียดของตัวอาคารที่จะก่อสร้างแต่ควรแสดงจุดอ้างอิงที่สำคัญเช่นถนนหลักจุดสังเกตและตำแหน่งที่ดินให้ชัดเจนจุดประสงค์ของการเขียนแผนที่ตั้งสังเขปเพื่อแจ้งให้ผู้ที่เกี่ยวข้องและหน่วยงานราชการทราบตำแหน่งที่ดินและสามารถวางแผนเดินทางไปยังพื้นที่ได้อย่างถูกต้องดูจบแล้วลองคิดดูนะครับว่าหัวใจสำคัญของแผนที่ตั้งสังเขปคืออะไรความได้เปรียบมักเป็นเรื่องของการรู้ก่อนและรู้ต่อเนื่อง